จะกินน้ำจะกินน้ำแล้วทำไมไม่เรียกหนูหนูบอกแล้วไงว่าให้นอนอยู่บนที่นอนเฉยๆแม่ขอโทษแม่เลิกพูดขอโทษแล้วก็เลิกเป็นภาระหนูสักทีภาระเหรอหนูบอกแล้วไงว่าถ้าปวดฉี่หรือว่าปวดอึก็บอกหนูสิหนูจะได้พาไปเข้าห้องน้ำนี่แม่ลาดที่นอนอีกแล้วเนี่ยหนูเช็ดตัวให้นะแม่นะขยับตัวหน่อยนะเจ็บอุ๊ยแม่แผลมันอักเสบขนาดนี้หนูบอกแล้วไงว่าแม่เป็นเบาหวานแผลมันจะหายช้าแม่ไปนอนทับใช่ไหมอ่ะแผลมันก็เลยใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่ช่วยกันดูแลหน่อยอ่ะแม่นี่หนูก็เหนื่อยนะแม่ขอโทษฮัลโหลค่ะฮัลโหลคุณฮันนี่ผมผาจากฝ่ายบุคคลนะครับคือผมมีเรื่องไม่ค่อยดีมาแจ้งให้คุณฮันนี่ทราบนะครับเรื่องอะไรหรอคะคือช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณฮันนี่หยุดงานไปหลายวันเลยนะครับซึ่งมันส่งผลเสียกับงานของบริษัทไม่ทราบว่าคุณฮันนี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคือพอดีแม่ของฮันนี่ป่วยนะคะแล้วตอนนี้เขาก็ตกจากที่นอนทำให้อาการทรุดหนักกว่าเดิมที่บ้านไม่มีคนดูแลเลยอะค่ะฮันนี่ก็เลยต้องลางานมาดูแลท่านคือฮันนี่ทิ้งแม่ไปไม่ได้จริงๆค่ะผมเข้าใจคุณฮันนี่นะครับว่าคุณฮันนี่ทิ้งแม่ไม่ได้แต่ทางบริษัทเขาก็แจ้งผมมาเหมือนกันว่าเขาก็ทิ้งงานนี้ไปไม่ได้เหมือนกันและอย่างทางบริษัทเขาก็แจ้งผมมาอีกว่าให้คุณฮันนี่หยุดงานไปเลยแล้วถ้าเกิดคุณฮันนี่พร้อมจะทำงานเมื่อไหร่ก็ติดต่อกลับมานะครับคุณผ่าคะแต่ว่าคุณฮันนี่ครับคือผมช่วยคุณฮันนี่ไม่ได้จริงๆนะครับเมื่อเช้าที่ประชุมเขาลงมติมาแล้วว่าให้คุณฮันนี่หยุดงานผมเสียใจด้วยจริงๆนะคุณฮันนี่แค่นี้นะครับแม่หนูต้องดูแลแม่ตอนนี้หนูตกงานแล้วนะอันนี่พี่ชวินแม่เดี๋ยวหนูมานะฮันนี่พี่ชวินมาหาฮันนี่มีอะไรหรือเปล่าคะแม่เป็นไงบ้างอะก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะอาการยังไม่ดีขึ้นเลยแล้วตอนนี้ก็เพิ่งตกเตียงอาการหนักกว่าเดิมนิดหน่อยอะดูแลแม่ดีจังเลยเนาะก็แม่อะเนาะแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ทำงานโทรมาด้วยนะเขาให้ฮันนี่พักงานด้วยห่วงแต่เรื่องแม่ห่วงแต่เรื่องงานไม่ห่วงคนบางคนเลยก็แม่ฮันนี่ป่วยอะฮันนี่ก็ต้องดูแลสิถ้าฮันนี่ไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลล่ะแล้วไม่มีเวลาให้อย่างอื่นอะไรเลยเหรอก็ตอนนี้ก็ต้องทุ่มเทให้แม่ก่อนอ่ะแล้วพอที่ทำงานเขาให้ฮันนี่พักงานทีนี้ก็ได้ดูแลแม่เต็มที่ละฮันนี่
ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่เข้าใจเลยเหรอเรื่องอะไรเหรอไม่เข้าใจเลยเหรอว่าคนเป็นแฟนรู้สึกยังไงอะดูแลแต่แม่คิดว่าพี่ไม่มีความรู้สึกเหรอคบกันทำไมวะพี่ชวินใจเย็นๆก่อนนะพี่ก็ต้องเข้าใจด้วยสิว่าฮันนี่ต้องดูแลแม่แต่ถ้ามีเวลาฮันนี่ก็จะดูแลพี่นะพอเหอะฮันนี่วันนี้ที่พี่มาพี่ก็หมดความอดทนแล้วล่ะต่อจากนี้ไปอ่ะพี่ว่าเราจบกันแค่นี้เหอะพี่ชวินหมายความว่ายังไงอ่ะก็ฮันนี่จะได้มีเวลาไปดูแลแม่ให้เต็มที่ไงนี่พี่จะเลิกกับฮันนี่เหรอจะเลิกกับฮันนี่เพราะว่าฮันนี่ดูแลแม่เนี่ยนะพี่ชวินจะไร้สาระเกินไปไหมฮันนี่ว่าพี่ไร้สาระเหรอแล้วฮันนี่เคยเข้าใจความรู้สึกพี่บ้างไหมต่อไปถ้าเราแต่งงานกันแล้วฮันนี่มาดูแลแม่แบบนี้แล้วพี่จะอยู่กับฮันนี่ไปเพื่ออะไรพี่ชวินไม่เข้าใจฮันนี่อ่ะฮันนี่ก็ไม่เข้าใจพี่เหมือนกันแต่นั่นแม่ฮันนี่นะแต่นี่พี่นะทำไมจะต้องอยู่กับแม่ตลอดเหรอแล้วถ้าแม่ฮันนี่ฮันนี่ไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลแม่ฮันนี่แก่แล้วนะแล้วตอนนี้เขาก็ป่วยอยู่พี่ชวินจะเอาอะไรอีกฮะนั่นมันแม่ฮันนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ไม่รู้ล่ะพอเหอะพี่ชวินพอแล้วฮันนี่ฟังฮันนี่ก่อนสิพอแล้วไม่อยากทำแบบนี้พี่ชวินถ้าพี่ชวินทิ้งฮันนี่ไปอีกคนนึงอะฮันนี่ก็จะไม่มีใครแล้วนะแค่ทุกวันนี้ฮันนี่ดูแลแม่ฮันนี่ก็เหนื่อยมากพอแล้วอย่าเอาเรื่องอะไรที่มันพี่ไม่เอาแล้วเราเลิกกันเถอะไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วทิ้งฮันนี่ไปเลิกบ้าได้แล้วเลิกบ้าได้แล้วผู้ชายเขาไม่เอาแล้วอ่ะไม่ได้ยินเหรอพี่ชวินผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะเขาเป็นใครฉันคือแฟนใหม่พี่ชวินเองชัดไหมล่ะส่วนแกอ่ะก็เอาเวลาไปดูแลแม่แก่ๆแกแล้วกันนะคนเนี้ยฉันดูแลเองพี่ชวินนี่เป็นเหตุผลที่พี่เลิกกับฮันนี่ใช่ไหมเพราะว่าพี่มีผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมทำไมพี่มันชั่วขนาดนี้ไอ้เห็นแก่ตัวไปเลยจะไปไหนก็ไอ้คนชั่วแม่แม่แม่ทำอะไรอ่ะแม่จะกินน้ำจะกินน้ำแล้วทำไมไม่เรียกหนูหนูบอกแล้วไงว่าให้นอนอยู่บนที่นอนเฉยๆแม่ลุกขึ้นมาทำไมอ่ะแค่จะกินน้ำดูนี่แม่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอ่ะเห็นไม่ได้ว่าต้องทำน้ำหกอีกแล้วแม่จะสร้างงานให้หนูไปถึงไหนเนี่ยแม่ขอโทษขอโทษเหรอแม่พูดขอโทษกี่ครั้งแล้วเป็นแผลแม่ก็ขอโทษกินข้าวแม่ก็ขอโทษจะขี้จะเยี่ยวแม่ก็ขอโทษกินน้ำแม่ก็ขอโทษแม่รู้ไหมว่าหนูต้องเจออะไรบ้างฮะแม่รู้ไหมแม่เลิกพูดขอโทษแล้วก็เลิกเป็นภาระหนูสักทีภาระเหรอ
คิดว่าเราเป็นภาระของลูกเหรอเดี๋ยวกินยาก่อนอาหารนะลูกนะถือว่าเดี๋ยวแม่หยิบยาให้อ้าวหกหมดเลยลูกแกนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยยายโตจริงนี่แล้วเห็นป่วยมันตั้งแต่เด็กแล้วโตป่านนี้แล้วก็ยังไม่หายอีกนี่หนูฮันนี่ป่วยเป็นภาระแม่แบบนี้ถ้าเป็นลูกลุงนะลุงจับทิ้งถังขยะไปแล้วทำไมพูดแบบนั้นล่ะฮันนี่ไม่เคยเป็นภาระฉันเลยนะฉันล้อเล่นนะแม่คะหนูเป็นภาระของแม่หรือเปล่าคะฮันนี่หนูฟังแม่นะลูกหนูไม่เคยเป็นภาระแม่เลยหนูอะคือแก้วตาดวงใจของแม่นะค่ะแม่ไม่อยากอยู่แล้วล่ะลูกอยู่ไปก็เป็นภาระของลูกป๊าป๊าแม่จ๋าแม่อย่าพูดแบบนั้นสิแม่ไม่เคยเป็นภาระหนูเลยนะหนูผิดเองหนูขอโทษนะคะแม่แม่ให้อภัยหนูนะหนูขอโทษหนูขอโทษแม่จ๋าหนูสัญญานะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูจะดูแลแม่เองนะเหนื่อยไหมลูกลูกแม่